ชีวิตแมวไม่กินเลยชมป๊าก่อนนะเห็นไหมคะไม่เอาคิดถึงป๊าไหมคิดถึงป๊าไม่หนาวนะไม่หนาวนะเดี๋ยวมามีใส่เสื้อให้นะคะอาม่า